ลิ้มเส้นลุยเดียวสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นถือว่าเป็นโครงการที่ร่วมกันปลูกจิตสำนึกและรณรงค์ช่วยกันลดปริมาณการสร้างขยะให้กับท้องทะเลอย่างแท้จริงนะครับสำหรับกิจกรรมนักกีฬาสารฝันมอบของขวัญให้ท้องทะเลปี 3ที่ได้นำนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งอดีตและปัจจุบันในสังกัดสิงห์ในนามกลุ่มของนักกีฬาไทยร่วมใจสารฝันอาทิซุปเปอร์บอลพระดอนศรีชาพันธ์อดีตนักเทนนิสมืออันดับ 9 ของโลกน้องวิวเยาวภาบุรพลชัยนักเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2004 ต้นสนฉัตรและตองศักดิ์ชัยรัติวัฒน์นักเทนนิสคู่แฝดมือ 1ของประเทศไทยอุ้มณัฐานันท์จันทร์กระจ่างนักว่ายน้ำเจ้าของ 15 เหรียญทองกีฬาซีเกมและรุ่งโรจน์ไทยนิยมนักเทเบิลเทนนิสเจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกเกม 2012 มาช่วยกันเก็บขยะที่บริเวณหาดคลองทูบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอย่างไรก็ตามแม้การจัดการขยะทางทะเลของกลุ่มนักกีฬาไทยรวมใจสารฝันเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นอาจจะไม่สำเร็จ 100% เต็มแต่ก็ช่วยลดปริมาณขยะได้จำนวนมากอีกทั้งยังได้แสดงถึงพลังความร่วมมือการปลุกจิตสำนึกให้ใช้และทิ้งขยะให้ถูกทางช่วยกันลดขยะให้มีปริมาณน้อยลงตลอดจนปลูกฝังให้เกิดความคิดที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นโดยถุงขยะที่นำมาใช้ในครั้งนี้นั้นก็เป็นถุงขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติสำหรับนักกีฬาไทยรวมใจสารฝันนั้นเป็นชื่อกลุ่มที่นักกีฬาทีมชาติรวมตัวกันจัดตั้งขึ้นมาด้วยเจตนาที่จะเอื้อประโยชน์ต่อสังคมซึ่งตลอด10 ปีที่ผ่านมาในการรวมตัวของพวกเขานั้นต้องบอกว่าช่วยเหลือสังคมกว่า90 โครงการซึ่งส่วนใหญ่เป็นการช่วยเหลือชุมชนตามแนวตะเข็บชายแดนมิเกล คาบาโลโปรวัย 40 ปีจากอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์การแข่งขันกอล์ฟอาชีพสะสมคะแนนอันดับโลก All Thailand Golf Tour โคแซงชั่นกับ Asia Development Tour รายการสิงห์ลากูน่าภูเก็ต Open 2019 ที่สนามลากูน่ากอล์ฟภูเก็ตระยะ 6,560 หลาพา 70 หลังจากที่สกอร์รวมวันสุดท้ายอยู่ที่ 15 อันเดอร์พา 265 ซึ่งเท่ากับชินรัตน์ พดุงศิลป์โปรวัย 30 ปีจากไทยและคิมจูฮยองโปรดาวรุ่งวัย 16 ปีทำให้ต้องตัดสินแชมป์ด้วยการเพลย์ออฟก่อนที่มิเกล คาบาโลจะสามารถพัดเบอร์ดี้ลงไปได้ตั้งแต่ลูกแรกรับเงินรางวัลจำนวน 300,000 บาทและคะแนนอันดับโลก 6 แต้มส่วนชินรัตน์ พดุงศิลป์และคิมจูฮยองนั้นได้รับเงินรางวัลจำนวนคนละ 149,500 บาทและคะแนนอันดับโลกคนละ 3 คะแนนสำหรับรายการต่อไปของ All Thailand Golf Tour ได้แก่รายการสิงห์คลาสสิก 2019 ซึ่งจะชิงรางวัลรวม 2 ล้านบาทแข่งขันระหว่างที่ 30 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนนี้ที่สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก